ตอนนี้นะครับเราอยู่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับผมครับคุณตาครับ ก็ทำสิ มึงด้วยมา แม่งถ่ายแมวแล้ว ไปไม่ถ่ายงานเนี่ย เนาะเฮ้ยมันจองมึงแล้วเฮ้ยไว ถ้าเป็นหมา มันขู่มึงด้วยเมื่อกี้ขู่กูด้วย โอ้ยไปได้ยังพี่เอาไว้ อย่าว่า ไอ้วา ตา ไอ้มันจองมึง ตาครับ เมื่อไหร่มึงจะถ่ายคลิปครับ มาแล้วเหรอมึงไม่ได้ทำอะไร มันถูกใจมึงแล้วมันก็จองแล้วไง มันหนีตา มีของฝาก ไป มีแมวเป็นของฝากครับ นี่เราก็มาถึงวัดเทพธิดารามกันแล้วนะคะ ซึ่งเราเดินมาจากวัดราชนัดดาใช้เวลาประมาณ3 นาทีค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ มึงก็ไม่มวยใจวายหรอไม่แข็งแกร่งกว่ามึงเลยไม่ใช่กูอยู่แล้วแล้วมึงจะถ่ายทำไมก็เสร็จแค่นี้แต่ความที่กู
นะเอาอะไรเอา เชี่ย การดูแลของสำนักงานป้องกันพระมหากษัตริย์และวันนี้ค่ะ เราจะนำพาทุกท่านค่ะไปเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะตลอด 238 ปี ที่สามารถเรียนรู้ได้ภายใน1 วันเท่านั้นค่ะสำหรับอาคารของเราค่ะจะมีทั้งหมด 4 ชั้นนะคะชั้น 9 ห้องมีเทศกาลและชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 นั้นจะอยู่ในชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 จะไม่ใช่ชั้นนี้นะคะส่วนชั้นที่ 4 ค่ะจะเป็นจุดชมวิวเรียกว่ารัตนโกสินทร์สกายวิวนั่นเองค่ะและสำหรับการรับชมนะคะ ผู้ชมนะคะสามารถถ่ายรูปได้ แต่ถ่ายได้เฉพาะภาพนิ่งเท่านั้นนะคะไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพเคลื่อนไหว ก็การเดินทางเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากบอกทุกคนว่าอย่ามาอย่าขึ้นเรืออย่านู่นนั่นนี่อย่ามาโอเคไหมไม่ต้องมาจบ ขอบคุณครับ